พี่รักกลับมาแล้วนะกลับมาแล้วเหรอคะฉันกำลังทำกับข้าวเสร็จพอดีเลยค่ะแล้วแม่ล่ะแม่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้านค่ะไปเรียกแม่กินข้าวกันค่ะแม่ครับกินข้าวครับจ้าลูกไปแล้วจ้าน, นั่งเองรักแม่นั่งครับขอบคุณครับที่รักทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลยอ่ะน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะนี่เนื้อปลาที่ที่รักชอบกินกินเยอะนะครับขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องตักให้ฉันหรอกตักให้แม่กินเยอะๆเลยค่ะแม่ไม่ชอบกินเนื้อปลาแม่ชอบกินแต่หัวปลาเดี๋ยวเราเอาหัวปลาให้แม่กินก็พอใช่ๆลูกแม่ชอบกินแต่หัวปลาลูกเนื้อลูกกินไม่เถอะแม่ไม่ชอบกินหรอกหนูกินเธอค่ะแม่คะหัวปลานี่หนูก็ชอบกินงั้นหัวปลาที่เหลือนี้แม่ให้หนูนะคะได้ลูกทีรักแม่ชอบกินหัวปลาก็ให้แม่กินสิคุณจะไปแย่งกับแม่ทำไมเอ๊ะทีรักตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาคุณชอบกินอะไรชอบทำอะไรผมรู้หมดเลยนะแล้วนี่คุณชอบกินหัวปลาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมผมไม่รู้ก็ตั้งแต่ที่ฉันมีลูกและเป็นแม่คนไงคะคุณรู้ไหมคะคำพูดไหนที่พ่อกับแม่ชอบพูดโกหกเรามากที่สุดคำที่บอกว่าแม่ไม่ชอบกินลูกกินเถอะตั้งแต่เป็นแม่คนฉันก็มีคำพูดที่ติดปากว่าไม่ชอบกินอันนั้นไม่ชอบกินอันนี้แต่ลึกๆแล้วเราแค่อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราอะไรดีๆเราก็อยากมอบให้ลูกเราทั้งหมดขอบคุณนะที่รักที่ทำเพื่อผมทุกอย่างผมโชคดีมากที่มีคนเข้ามาในชีวิตแม่ครับกินเนื้อปลาครับอย่าลืมกินหมูนะกินเยอะๆนะครับอ้วนทำไงกินเนื้อปลาเยอะๆ